KCNA ระบุว่าคณะผู้แทนซึ่งนำโดยรัฐมนตรีกระทรวงความสัมพันธ์เศรษฐกิจภายนอกยุนจองโฮออกจากเปียงยางเมื่อวันก่อนเพื่อเยือนอิหร่านนอกจากนี้นะไปดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะคะที่เกาหลีใต้เนี่ยดูเหมือนว่าตั้งคำถามก่อนหน้านี้ว่าถ้าเกิดว่าทางการของเกาหลีเหนือเนี่ยเดินทางไปเยือนที่ไหนเกาหลีใต้หรือแม้กระทั่งกับชาติตะวันตกสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะมองว่ามันต้องเป็นการขายอาวุธหรือว่ามีการพูดคุยเรื่องของความมั่นคงกันใช่แล้วก็ล่าสุดนี้เพราะว่าล่าสุดเนี่ยผู้นำเกาหลีเหนือค่ะไปเยือนอิหร่านนะคะโดยได้มีการรายงานค่ะ KCNA ระบุว่าคณะผู้แทนซึ่งนำโดยรัฐมนตรีกระทรวงความสัมพันธ์เศรษฐกิจภายนอกยุนจองโฮออกจากเปียงยางเมื่อวันก่อนเพื่อเยือนอิหร่านก็เป็นเรื่องที่พบเห็นไม่บ่อยนักละค่ะที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของเกาหลีเหนือจะไปเยือนอิหร่านโดยครั้งล่าสุดก็คือปี 2019 พรรคโชมินซึ่งขณะนั้นเป็นรองประธานสภาประชาชนสูงสุดของเกาหลีเหนือได้เยือนอิหร่านเพื่อหารือเกี่ยวกับความร่วมมือเกาหลีเหนือและอิหร่านสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกันในปี 1973 และค่อนข้างมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันในฐานะผู้ที่เผชิญมาตรการคว่ำบาตรจากนานาชาติเหมือนกันโดยที่ผ่านมามีการตั้งข้อสังเกตค่ะว่าทั้งสองประเทศมีโครงการความร่วมมือด้านอาวุธระหว่างกันและสงสัยว่ามีการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนและเทคโนโลยีพัฒนาขีปนาวุธโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสงครามอิหร่านอิรักปี 1980 ถึง 1988และการเดินทางครั้งนี้ก็ก่อให้เกิดการคาดเดาค่ะว่านอกจากความร่วมมือทางเศรษฐกิจแล้วเกาหลีเหนืออาจพยายามกระชับความสัมพันธ์ทางทหารกับอิหร่านให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นหลังจากที่อิหร่านปล่อยโดรนและขีปนาวุธมากกว่า300ลูกโจมตีอิสราเอลเมื่อเร็วๆนี้มีการคาดเดาเกิดขึ้นว่าชิ้นส่วนหรือเทคโนโลยีทางทหารบางอย่างของเกาหลีเหนืออาจถูกนำมาใช้ในขีปนาวุธอิหร่านค่ะพูดถึงอิหร่านนะคะความสัมพันธ์ความตึงเครียดระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลนะคะที่ก่อนหน้านี้กองกำลังอิสราเอลเนี่ยโจมตีไปบริเวณซีเรียแล้วก็ไปโจมตีโดนสถานกงสุลของกรุงดามัสกัสนะคะซึ่งเป็นสถานกงสุลของอิหร่านเนี่ยก็เลยเกิดประเด็นความตึงเครียดกันว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะมีการตอบโต้การโจมตีหรือไม่เพราะว่าทางการอิหร่านระบุชัดเจนแล้วว่าการที่โจมตีเข้าไปที่ครั้งนั้นหรือว่าโจมตีกลับมาเนี่ยเป็นเพียงแค่ส่งสัญญาณเตือนถ้าเกิดว่ากองกำลังอิสราเอลเนี่ยไม่ได้มีการตอบโต้หรือว่าโจมตีกลับไปทางการอิหร่านเองก็จะไม่ได้มีการโจมตีไปที่อิสราเอลเช่นเดียวกันแต่มีข้อมูลค่ะจากแหล่งข่าวในองค์กรสังเกตการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนซีเรียนะคะหรือว่า SOHR แล้วก็แหล่งข่าวในกลุ่มฮิซบอลเลาะห์บอกว่าตอนนี้อิหร่านเนี่ยมีการถอนทหารและก็บุคลากรที่เกี่ยวข้องออกจากภูมิภาคทางตอนใต้ของซีเรียอย่างเช่นจังหวัดกูเตราจังหวัดนารานะคะแล้วก็มีการถอนทหารออกจากกรุงดามัสกัสด้วยโดยให้กองกำลังนักรบท้องถิ่นเนี่ยเข้าไปประจำการแทนแต่ว่ารัฐบาลของอิหร่านนั้นยังปฏิเสธการให้ความเห็นอย่างเป็นทางการนะคะว่ารายงานที่เกิดขึ้นนี้จริงเท็จอย่างไรบ้างแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางการอิหร่านเนี่ยไม่เคยออกมาบอกเลยว่ามีทหารประจำการในซีเรียจำนวนเท่าไหร่อย่างไรนะมีเพียงแค่หน่วยงานต่างๆที่ออกมากล่าวอ้างเท่านั้นว่าอิหร่านนั้นมีทหารประจำในซีเรียประมาณ 3,000 รายนะคะแล้วก็มีทั้งกลุ่มที่มีการสนับสนุนซึ่งเป็นพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นจากอิรักเลบานอนหรือว่าอัฟกานิสถานเองก็ตามค่ะเรื่องภายในของอิหร่านยังไม่จบค่ะเพราะว่าล่าสุดสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่านายทูมัชซาเลฮีแรปเปอร์ชาวอิหร่านผู้ถูกจำคุกเนื่องจากแต่งเพลงสนับสนุนการประท้วงต่อต้านรัฐบาลครั้งใหญ่เมื่อปี 2565 ถูกตัดสินให้รับโทษประหารชีวิตเมื่อ 24 เมษายนที่ผ่านมาค่ะโดยตัวเขาเองเตรียมยื่นอุทธรณ์เพื่อคัดค้านคำตัดสินนายซาเลฮีถูกจับครั้งแรกเดือนตุลาคมปี 2565 หลังออกแถลงการในที่สาธารณะสนับสนุนการประท้วงใหญ่ซึ่งปะทะขึ้นหลังการตายของนางสาวมาชาอามินีผู้เสียชีวิตระหว่างถูกตำรวจควบคุมตัวข้อหาไม่สวมฮิญาบอย่างเหมาะสมโดยในตอนนั้นนายซาเลฮีถูกฟ้องร้องในหลายข้อหาค่ะจนกระทั่งเดือนกรกฎาคมปี 2566 แรปเปอร์หนุ่มถูกศาลสูงสุดตัดสินให้จำคุกเป็นเวลา 6 ปีกับอีก 3 เดือนรอดโทษประหารมาได้และในเดือนพฤศจิกายนเขาได้ประกันตัวออกมาจากคุกแต่ก็ถูกจับอีกครั้งภายใน 2-3 วันต่อมาค่ะโทษฐานเผยแพร่ข้อความเท็จโดยไม่มีหลักฐานจากการที่ตัวเขาเผยแพร่วิดีโออ้างว่าถูกทรมานและถูกเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองกดดัน
แต่เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาศาลการปฏิวัติอิสลามแห่งเมืองอิฟฟาฮานฟ้องร้องนายซาเลฮีด้วยข้อหาใหม่ และก็เพราะว่าแรปเปอร์หนุ่มรายนี้มีความผิดในข้อหาแพร่กระจายการทุจริตบนโลกหลายกระทงก่อกบฏโดยใช้อาวุธชุมนุมและสมรู้ร่วมคิดโฆษณาชวนเชื่อต่อต้านกฎหมายและยุยงปลุกปั่นสุดท้ายนายซาเลฮีก็ถูกตัดสินประหารชีวิตค่ะนายอาเมียราเอเซียนหนึ่งในทนายความของแรปเปอร์หนุ่มก็บอกกับชาร์กหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นบอกว่าศาลพิเศษอย่างศาลการปฏิวัติอิสลามเพิกเฉยต่อคำตัดสินของศาลสูงสุดฟ้องร้องข้อหาใหม่ก่อนจะมอบบทลงโทษที่หนักหนาที่สุดให้แก่ลูกความของเขาทั้งนี้ก่อนการประท้วงในปี 2565 จะเกิดขึ้นนายซาเลฮีก็เป็นศิลปินผู้วิพากษ์วิจารณ์ผู้นำอิหร่านผ่านดนตรีและเนื้อเพลงอยู่แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการคอร์รัปชันการปราบปรามผู้เห็นต่างจนถูกแบนจากการแสดงคอนเสิร์ตทำให้เขาต้องเผยแพร่เพลงของตัวเองบนเครือข่ายสังคมออนไลน์แทนค่ะเดียวกันนะพูดถึงเรื่องของอิหร่านนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นยาวนานนะประเด็นของคดีความระหว่างทางการอาร์เจนตินากับรัฐมนตรีมหาดไทยของอิหร่านนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนับตั้งแต่ปี 2537 นะคะซึ่งทางการของอาร์เจนตินาเนี่ยมีการระบุว่ารัฐมนตรีมหาดไทยอิหร่านที่ชื่อว่าอาเมดวาฮิดีคนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งบุคคลนะคะที่ไปเกี่ยวข้องกับการที่มีการโจมตีในบริเวณสมาคมวัฒนธรรมอาร์เจนตินาอิสราเอลเมื่อปี 2537 เหตุการณ์ในครั้งนั้นมีผู้ที่เสียชีวิต 85 รายบาดเจ็บอีกกว่า 300 คนรัฐบาลอาร์เจนตินามีการกล่าวหาว่านายอาเมดวาฮิดีเนี่ยคนนี้เป็นหนึ่งในผู้วงการเนื่องจากว่าในช่วงเกิดเหตุเขาคนนี้เป็นหัวหน้าสายปฏิบัติการในต่างแดนของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่านแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของเหตุการณ์ในการโจมตีนะคะปรากฏว่ามีรายชื่อของเขานะถูกส่งไปเป็นคณะผู้แทนอิหร่านเดินทางไปที่ศรีลังกานะคะทำให้กระทรวงการต่างประเทศอาร์เจนตินาออกแถลงการทันทีและก็มีการขอให้อินเตอร์โพลนะคะที่มีการออกหมายแดงในการจับกลุ่มเขาตามคำร้องของอาร์เจนตินาและยังขอให้รัฐบาลของปากีสถานแล้วก็ศรีลังกานั้นจับกลุ่มนายวาฮิดีตามหมายแดงด้วยแต่ว่าจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่กระทรวงต่างประเทศศรีลังกาเนี่ยบอกว่าพอไปดูรายชื่อคณะผู้แทนอิหร่านไม่ได้มีรายชื่อของอาเมดวาฮิดีอยู่ในรายนามคณะผู้แทนอิหร่านนะคะซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้เจ้าตัวอยู่ที่ไหนอย่างไรค่ะค่ะนักข่าว AFP รายงานจากกรุงปารีสฝรั่งเศสค่ะบอกว่าเมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมานะคะนายกเทศมนตรีขวาจัดของเมืองเบซีเยออกกฎเคอร์ฟิวในเวลากลางคืนสำหรับเยาวชนอายุต่ำกว่า 13 ปีเพื่อควบคุมการก่อเหตุรุนแรงโดยเยาวชนค่ะความรุนแรงของเยาวชนกลายเป็นประเด็นร้อนทางการเมืองในช่วงก่อนการเลือกตั้งรัฐสภายุโรปซึ่งพรรคแนวร่วมแห่งชาติหรือว่า FN มีแนวคิดขวาจัดกำลังมีคะแนนนิยมนำพรรคสายกลางของประธานาธิบดีเอมมานูเอลมาครงในหลายแบบสำรวจก่อนการเลือกตั้งและเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานายโรแบร์เมนาออกคำสั่งให้เด็กอายุต่ำกว่า 13 ปีทั้งหมดห้ามออกนอกบ้านใน 3 พื้นที่ค่ะช่วงเวลาก็ตั้งแต่ 5 ทุ่มถึง 6 โมงเช้ายกเว้นกรณีที่มีผู้ใหญ่มาด้วยจนถึงวันที่ 30 กันยายนปี 2567 ตัวเขากล่าวว่ามีผู้เยาว์จำนวนมากที่ถูกทิ้งให้อยู่กับเครื่องมือสื่อสารในยามดึกและเกิดเหตุรุนแรงในเมืองเพิ่มขึ้นแต่ไม่ได้กล่าวถึงสถิติของเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะกระทรวงมหาดไทยฝรั่งเศสก็รายงานค่ะว่ามีเด็กอายุต่ำกว่า 13 ปีเพียง2%ที่ถูกกล่าวหาว่าใช้ความรุนแรงต่อผู้อื่นและมีเพียง1%มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ